แม้จะไม่ฆ่าเสนบัดนี้คนทั้งปวงก็จะดูเยี่ยงอย่างกันต่อไปฮันเหียนกล่าวดังนี้ซึ่งก็จริงโทษฮองตงทหารเอกก็ควรแก่ความตายประการเดียวบรรดาทหารและที่ปรึกษาทั้งปวงก็คิดอ่านจะขอโทษให้แก่ฮองตงอยู่ฮันเหียนนั้นก็จึงว่ากันไว้เลยทีเดียวหวังที่จะไม่ให้ผู้ใดขอโทษให้แก่ฮองตงละโดยว่าฮองตงกระทำความผิดโทษถึงสิ้นชีวิตเราจะฆ่าเสียถ้าผู้ใดมาขอโทษก็จะเอาโทษผู้นั้นเสมอด้วยฮองตงนี่ไงไม่ให้มีการมาขอร้องกันละว่าแล้วฮันเหียนก็เร่งทหารให้เอาตัวฮองตงไปฆ่าเสียทหารก็จับตัวฮองตงไปเป็นอันว่าฮองตงทหารกล้าวัย60ผู้นี้จะจบสิ้นชีวิตเสียแล้วอย่างนั้นหรือบัดนี้ต้องกล่าวถึงบุคคลผู้หนึ่งก่อนคืออุยเอียนท่านนักฟังสามก๊กคงจำชื่อบุคคลผู้นี้ได้ดีแล้วก็คงนึกย้อนไปได้ละตอนที่เราปีหนีกระเจิดกระเจิงจะเข้าเมืองทรงหยงเนี่ยแล้วก็พวกชัวมอเตียวอุ่นไม่ให้เข้าอุยเอียนเนี่ยเป็นทหารเลวคนหนึ่งได้นำกำลังต่อสู้กับพวกในเมืองนั่นนะเพื่อจะให้เล่าปีเข้าเมืองทรงหยงนะตอนนั้นนะอุยเอียนคนนี้ทีนี้เล่าปีพอจะเข้าเมืองทรงหยงเห็นภายในเมืองสู้รบฆ่าฟันกันวุ่นวายล้มตายกันมหาศาลเช่นนั้นเล่าปีเลยไม่เข้าเลยหนีต่อไปนะเนี่ยตอนนั้นนะอุยเอียนคนนี้เป็นผู้กระทำนี่ตอนนั้นอุยเอียนจะติดตามเล่าปีไปเนี่ยก็ไม่พบนี่ในเมื่อทรงหยงวุ่นวายแล้วนะอุยเอียนเนี่ยก็เลยหนีจากทรงหยงมาเหมือนกันอยู่ไม่ได้เหมือนกันก็มาอยู่ด้วยฮันเหียนคนนี้แหละฮันเหียนเนี่ยฮันเหียนที่สั่งฆ่าฮองตงนี่แหละอุยเอียนมาอยู่ด้วยฮันเหียนเนี่ยฮันเหียนก็หารู้จักคนมีฝีมือไม่คือไม่รู้ว่าใครมีฝีไม้ลายมือหรือไม่มีฝีไม้ลายมือนี่ฮันเหียนไม่รู้หรอกก็ไม่ได้ชุบเลี้ยงอุยเอียนเป็นแต่ใช้ให้เป็นทหารเลวอยู่อย่างนั้นแหละนี่กล่าวถึงอุยเอียนกันนิดหนึ่งก่อนละเนี่ยแต่อุยเอียนนี่มีฝีมือทีนี้มาขณะเนี้ยที่ฮันเหียนเป็นเจ้าเมืองโกรธฮองตงทหารผู้เฒ่าวัย60ว่าไม่เป็นใจต่อสู้เด็กกวนอูสั่งให้เอาตัวไปฆ่าเนี่ยอุยเอียนพอรู้ว่าฮันเหียนกำลังให้ทหารเอาตัวฮองตงทหารเอกไปฆ่าเสียดังนั้นอุยเอียนก็วิ่งตามไปเลยทีเดียววิ่งตามทหารไปแล้วก็ฆ่าเจ้าทหารเหล่านั้นชิงเอาตัวฮองตงมาได้นี่อุยเอียนเขาทำการเขาอย่างเนี้ยชิงตัวฮองตงมาเลยไม่มีใครช่วยอุยเอียนช่วยเองแล้วก็ร้องประกาศแก่ชาวเมืองทั้งปวงว่าฮองตงคนนี้เป็นหลักเมืองของเมืองเตียงสาฮันเหียนจะให้ฆ่าฮองตงเสียก็เหมือนฆ่าราษฎรทั้งปวงเราจึงชิงตัวไว้บัดนี้เราจะคิดอ่านฆ่าฮันเหียนเสียผู้ใดจะเข้าด้วยเราบ้างนี่ดูอุยเอียนดิเขามีวิธีการที่จะพูดปลุกใจชาวบ้านราษฎรทั้งปวงให้เห็นด้วยกับตัวเองเนี่ยทีนี้ฝ่ายชาวเมืองเนี่ยมีใจเจ็บแค้นเกลียดชังฮันเหียนอยู่แล้วเพราะฮันเหียนนี่เป็นคนของโจโฉได้มากินเมืองเตียงสาเนี่ยชาวเมืองเกลียดอยู่แล้วไม่ชอบอยู่แล้วก็มาเข้าเป็นพวกอุยเอียนเป็นอันมากเฮโร่กันจะไปทำอันตรายแก่ฮันเหียนล่ะฝ่ายฮองตงเมื่อช่วยได้รับการช่วยเหลือจากอุยเอียนเข้าไว้แล้วจะห้ามปรามยังไงอุยเอียนก็ไม่ฟังอุยเอียนจะทำการอย่างนี้ท่าเดียวละอุยเอียนพาชาวเมืองทั้งปวงบุกรุกขึ้นไปบนเชิงเทินเห็นฮันเหียนเจ้าเมืองนั่งอยู่อุยเอียนก็วิ่งเข้าไปเอาดาบฟันฮันเหียน
ตัวขาดเป็น2 ท่อนเลยคือทำด้วยความรวดเร็วแล้วก็ตัดเอาศีรษะหันเหียนเจ้าเมืองขึ้นมาพาฐานทั้งปวงออกไปหากวนอูยังค่ายนอกเมืองเรามาย้อนคิดกันนิดหนึ่งเรื่องของอุ้ยเอียนผู้นี้นะครับตอนเมืองทรงหยงเขาก็ทำอย่างนี้คือวุ่นวายฆ่าฟันในเมืองทรงหยงกันขึ้นเนี่ยที่มาตอนนี้เขาก็ทำอย่างนี้อีกแหละวุ่นวายจนกระทั่งฆ่าหันเหียนเจ้าเมืองตายละเราจะมองการกระทำเขานี่ว่ามันถูกมันต้องอย่างไรไว้ก่อนเป็นอันว่าเขาเอาศีรษะเจ้าเมืองเอามาให้กวนอูละกวนอูก็มีความยินดียกทหารเข้าไปตั้งในเมืองเตียงสาแล้วก็ให้ทหารเนี่ยไปเชิญฮองตงผู้เฒ่าวัย60ยอดฝีมือนี่กวนอูให้ทหารไปเชิญแต่ฮองตงเนี่ยเห็นว่ากวนอูมิได้นับถือตนให้แต่ทหารไปเชิญตัวดังนั้นฮองตงก็บอกว่าป่วยไม่มากวนอูนั้นก็แต่งหนังสือตามคือไม่มาก็แล้วไปกวนอูก็แต่งหนังสือตามที่ตนได้มากระทำการทั้งปวงเนี่ยได้สู้รบประการใดอย่างไรได้อุยเอียนฮองตงประการใดอย่างไรเนี่ยเรื่องการมาตีเมืองเตียงสาเนี่ยร่างหนังสือเรียบร้อยส่งไปยังเหล่าปีคงเบ้งให้ทหารนำไปให้ขณะนี้ดังกล่าวเลยว่าตั้งแต่ตอนกวนอูยกทัพออกมาพร้อมด้วยทหาร500คงเบ้งเนี่ยเห็นว่ากวนอูเนี่ยประมาทฮองตงเกรงว่าความประมาทเนี่ยจะทำความไม่สำเร็จให้กับกวนอูก็จึงชวนเหล่าปียกทัพตามมาเนี่ยเหล่าปีคงเบ้งยกตามมากลางทางนี่เห็นธงเขียวสำหรับเรียกทหารซึ่งแห่หน้าเหล่าปีนั้นกลับม้วนเข้ากับคันธงนี่มีอะไรอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเกิดอัศจรรย์ขึ้นแล้วก็มีอีกาตัวหนึ่งบินมาแต่ทิศใต้ร้องเป็น2 เสียงแล้วก็บินไปข้างทิศเหนือเหล่าปีเห็นอัศจรรย์ดังนั้นประหลาดนักก็ถามคงเบ้งว่าที่เกิดอัศจรรย์ขึ้นดังนี้กวนอูไปตีเมืองเตียงสาจะได้หรือมิได้หรือจะเป็นประการใดคงเบ้งก็จับยามดูทีเดียวนี่ฮกหลงนี่ท่านสามารถทุกประการจับยามดูก็รู้แจ้งก็บอกว่าบัดนี้กวนอูได้เมืองเตียงสาแล้วได้ทหารเอกด้วยเวลาบ่ายวันนี้จะรู้ข่าวครั้นเวลาบ่ายทหารซึ่งกวนอูให้ถือหนังสือมาเนี่ยก็มาถึงก็เข้ามาหาเราปีแจ้งเนื้อความทั้งปวงเอาหนังสือนั้นส่งให้แก่เราปีแจ้งความหนังสือแล้วก็มีความยินดีก็พาคงเบ้งยกทหารไปถึงเมืองเตียงสากวนอูก็ออกมารับแล้วก็เชิญเหล่าปีคงเบ้งเข้าไปในเมืองแล้วก็เล่าเนื้อความติดตนได้รบกับฮองตงอย่างไรประการใดก็เล่าให้เราปีและคงเบ้งฟังทุกประการแล้วก็บอกว่าแต่บัดนี้ข้าพเจ้าได้ให้ทหารไปเชิญตัวฮองตงบอกป่วยมิได้มากวนอูบอกกล่าวอย่างนี้เราปีได้ฟังนั้นก็คิดทีเดียวว่าฮองตงเนี่ยก็สูงอายุแล้วเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องมีทิฏฐิมานะอยู่ก็ต้องถือตัวบ้างละกวนอูให้ทหารไปหาตัวมาเรียกว่าคล้ายกว่าให้ทหารไปเรียกมาเนี่ยเขาจึงไม่มานี่เราปีคิดอย่างนี้ทีเดียวซึ่งก็ไม่ผิดหรอกเราปีก็คิดต่อไปว่า
จำที่เราเองนี่แหละต้องไปจึงจะควรนี่เราปีเรียกว่าผู้อ่อนน้อมต่อชนทุกชั้นนี่เราปีนี่ท่านมีลักษณะอย่างนี้ของท่านเป็นลักษณะพิเศษประจำตัวอยู่ที่นำตัวท่านเองขึ้นไปสู่ราชบัลลังก์ได้สำเร็จก็โดยลักษณะนี้แหละเอาเราปีคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ไปหาฮองตงนะบ้านฮองตงเห็นเล่าปีมาเนี่ยก็มีความยินดีออกมาคำนับเล่าปีถึงนอกบ้านเล่าปีก็พูดจาเกลี้ยกล่อมฮองตงฮองตงก็สมัครยอมเป็นทหารอยู่ด้วยเล่าปีก็พาฮองตงมายังที่อยู่ฮองตงนั้นก็ได้ไปอ้อนวอนเล่าปีว่าจะขอเอาศพฮันเหียนเนี่ยไปฝังไว้นอกเมืองข้างทิศตะวันออกเล่าปีก็ยอมให้นี่เรียกว่าฮองตงเนี่ยมีน้ำใจต่อฮันเหียนตายแล้วโดยถูกอุยเอียนฆ่าก็ขอศพไปทำพิธีฝังเสียแล้วกวนอูก็พาอุยเอียนละเข้าไปคำนับเล่าปีคงเบ่งแล้วก็บอกความชอบของอุยเอียนให้ฟังซึ่งก็ต้องเรียกว่าความชอบละอุยเอียนฆ่าฮันเหียนจากเมืองเตียงสาได้สำเร็จเป็นผู้กระทำให้กวนอูได้เมืองเตียงสาเนี่ยอุยเอียนก็มีความดีอย่างมากมีความชอบอย่างมากละกวนอูรายงานเสร็จคงเบ้งได้ฟังจบลงฮกหลงคงเบ้งจูกัดเหลียงนี่ดูจะเป็นมนุษย์ประหลาดที่สุดอยู่ฟังกวนอูรายงานความดีความชอบของอุยเอียนจบแล้วออกคำสั่งให้ทหารเอาตัวอุยเอียนไปฆ่าเสียเลยฮกหลงดูท่านจะแปลกมนุษย์เกินคนแต่ความจริงก็เป็นเช่นนั้นจริงๆล่ะต้องมีเหตุมีผลเพียงพอล่ะถึงสั่งประหารอุยเอียนผู้เอาเมืองเตียงสามาถวายให้เนี่ยกลับถูกประหารชีวิตอย่างนั้นเนี่ยเล่าปีก็ตกใจก็ถามว่าอุยเอียนน่ะได้คิดอ่านฆ่าฮันเหียนเสียมีความชอบต่อเรามากและท่านจะให้ฆ่าอุยเอียนเสียนั้นน่ะด้วยความผิดอันใดคงเบ้งก็จึงตอบว่าผู้ใดกินข้าวแดงท่านและฆ่าท่านผู้มีคุณเสียผู้นั้นเป็นคนหากตัญญูไม่ผู้ใดอาศัยอยู่ในแผ่นดินของท่านแล้วคิดยกเอาแผ่นดินท่านไปให้ผู้อื่นเสียผู้นั้นเป็นคนหาความสัตย์ไม่อุยเอียนนี้มิได้มีความสัตย์และมิได้มีกตัญญูถึง2 ประการชนิดซึ่งจะเลี้ยงไว้นั้นไม่ควรอันหนึ่งข้าพเจ้าพิเคราะห์ดูนี่นอกจากคงเบ้งอาจจะอนุมานเอาตามสิ่งที่เป็นมาเห็นมารู้มาเท่านี้แล้วนี่คงเบ้งยังกล่าวต่อไปว่าอันหนึ่งข้าพเจ้าพิเคราะห์ดูในลักษณะอุยเอียนนั้นเห็นว่าเป็นคนหาตรงต่อผู้มีคุณไม่เป็นคนไม่ซื่อสัตย์ต่อผู้มีคุณก็ลักษณะอกตัญญูสิถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงไว้นานไปก็จะทรยศเป็นมั่นคงนี่คือเหตุผลของคงเบ้งที่สั่งฆ่าอุยเอียนเลยเนี่ยเพราะเหตุนี้คนไม่ดีไม่มีกตัญญูไม่มีสัตย์ไม่มีความสัตย์ไม่มีกตัญญูนี่ไม่มีกตัญญูแล้วยังมีลักษณะหนึ่งคือลักษณะเป็นคนอักตัญญูด้วยเล่าปีได้ฟังก็จึงพูดว่าที่ท่านว่านี้ก็ชอบอยู่แต่จะฆ่าอุยเอียนเช่นนั้นเรายังจะต้องทำการศึกสืบไปเมื่อหน้าผู้ซึ่งจะมาสมัครทำความชอบอยู่ด้วยก็จะเสียใจท่านจงงดโทษอุยเอียนไว้สักครั้งหนึ่งก่อนเถอะคงเบ้งได้ฟังเล่าปีขออย่างนั้นน่ะขอร้องงั้นก็จึงชี้มือว่าแกอุยเอียนด้วยนะคงเบ้งชี้มือว่าเลยทีเดียวครั้งนี้เราจะยกโทษตัวครั้งหนึ่งครั้งต่อไปเมื่อหน้า
ตัวอย่าได้คิดอ่านทรยศต่อท่านผู้มีคุณสืบไปแม้ไม่ฟังคำเราจะตัดศีรษะตัวเสียนี่คงเบ้งเรียกว่าชี้หน้ากราชื่อไปดังนี้เลยอุยเอียนก็รับคำคงเบ้งแล้วก็คำมับลาไปที่อยู่ฮองตงนั้นก็ได้มาหาเล่าปีคือหลังจากจัดการศพหันเหียนเจ้าเมืองเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็บอกว่าบัดนี้เล่าผวนหลานเล่าเปียวก็ยังอยู่ในเมืองนี้ขอให้หาตัวมาตั้งเป็นเจ้าเมืองจึงจะควรด้วยเล่าผวนก็เป็นเชื้อสายอยู่ในท่านฮองตงนั้นเมื่อจัดการฝังศพหันเหียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮองตงก็มาหาเล่าปีแล้วก็บอกว่าบัดนี้เล่าผวนหลานเล่าเปียวก็ยังอยู่ในเมืองนี้ขอให้หาตัวมาตั้งเป็นเจ้าเมืองจึงจะควรด้วยเล่าผวนก็เป็นเชื้อสายอยู่ในท่านเล่าปีได้ฟังดังนั้นก็มีความยินดีก็จึงให้ทหารเนี่ยไปเอาตัวเล่าผวนมานี่เรียกว่าเล่าผวนเนี่ยถูกโจโฉถอดจากตำแหน่งเจ้าเมืองแล้วก็ตั้งหันเหียนมาบัดนี้เอาเมื่อหันเหียนตายเล่าปีก็ตั้งเล่าผวนให้เป็นเจ้าเมืองตามเดิมให้เป็นใหญ่ควบคุมทหารอยู่รักษาเมืองเตียงสาเนี่ยสืบไปก็เป็นอันว่าเล่าปีณบัดนี้ได้หัวเมืองทั้ง4 ตำบลเรียบร้อยแล้วปราบปรามหัวเมือง4 ตำบลสำเร็จแล้วก็ได้ทหารได้ที่ปรึกษาเพิ่มเติมอีกเป็นอันมากและเล่าปีก็พาขงเบ้งกวนอูจูล่งยกทหารกลับมาเมืองเกงจิ๋วแล้วก็เปลี่ยนชื่ออ่าวอิวกังปากน้ำเมืองเกงจิ๋วเป็นอ่าวกังอันนี่เปลี่ยนชื่อและรอบปีซ่องสุมเสบียงอาหารเบี้ยวัดสำหรับแจกขุนนางนายฐานไว้ได้เป็นอันมากแล้วก็จัดแจงให้ฐานที่มีฝีมือไปตรวจตระเวนรักษาตำบลด่านปากน้ำทุกตำบลไว้อย่างเข้มแข็งเราได้กล่าวความทางด้านของเล่าปีไปละนะครับก็ได้เมืองเก่งจิ๋วทรงยงลำกุนและหัวเมืองอีก4 เมืองก็เริ่มตั้งตัวเป็นปึกแผ่นขึ้นละฮกหลงสามารถที่จะนำเล่าปีขึ้นไปสู่บัลลังก์ทองให้จงได้ทีนี้ฝ่ายจิวยี่ล่ะต้องเกาทันมาบาดเจ็บทำอะไรไม่ได้เก่งจิ๋วก็ไม่ได้เมืองอะไรก็ไม่ได้และตัวเองเนี่ยต้องมารักษาตัวอยู่ณเมืองช้องกุนเอาละพิษจากเกาทันนั้นค่อยคลายแล้วจิวยี่ก็เริ่มดำเนินการต่อไปแต่งให้กำเหลงไปอยู่รักษาเมืองปาเหลงให้เล่งทองไปอยู่รักษาเมืองอันเอียงแล้วสั่งว่าให้จัดแจงทหารและเรือรบไว้ให้พร้อมแม้มีสงครามมาเมื่อใดจะได้ใช้การโดยเร็วแล้วก็ให้โลซกกับเพียเผาคุมทหารยกไปช่วยสุนกวนณเมืองหับป่าจิวยี่กระทำการเช่นนั้นทีนี้ฝ่ายสุนกวนเราต้องมากล่าวกันเป็นฉากไปสุนกวนยกมาตั้งอยู่ในเมืองหับป่าก็ช้านานก็ได้รบพุ่งกับเตียวเลี้ยวเนี่ยกว่า10 ครั้งเตียวเลี้ยวนี่ทหารเอกทหารกล้าทหารเก่งกล้าคนหนึ่งเตียวเลี้ยวนี่และก็เคยมีน้ำใจผูกพันกับกวนอูอยู่ดูคล้ายๆกับฮองตงกับกวนอูเหมือนกันแหละเตียวเลี้ยวคนนี้เอาละสุนกวนแต่ตอนนี้เตียวเลี้ยวอยู่กับโจโฉเป็นทหารโจโฉรบกับสุนกวนนี่10 กว่าครั้งไม่แพ้ไม่ชนะกันสุนกวนก็ต้องถ
ถอยมาตั้งอยู่ไกลกำแพงเมืองระยะทาง500 เซนและซุนกวนนี่ได้รู้ข่าวว่าจิวยี่ให้เทียเผายกฐานมาช่วยก็มีความยินดีขึ้นมาไปรับนอกค่ายทหารก็เนื้อความก็ไปบอกว่าโลซกก็มาด้วยซุนกวนได้ฟังดังนั้นก็ลงจากหลังม้ายืนคอยรับโลซกอยู่นี่เพียงเท่านี้เราจะเห็นได้ทีเดียวว่าโลซกไม่ใช่คนเล็กๆไม่ใช่คนโง่ตำแหน่งโลซกนี่ต้องยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของซุนกวนผู้เป็นเจ้าเมืองขนาดต้องลงจากหลังม้ายืนคอยรับโลซกอยู่ทีนี้ฝ่ายโลซกขี่ม้ามาเห็นซุนกวนลงจากหลังม้ามายืนคอยตนอยู่นั้นโลซกก็ลงจากหลังม้าแต่ไกลเลยแล้วก็เดินเข้ามาคำนับซุนกวนก็ทำเป็นอ่อนน้อมคำนับโลซกแล้วก็เรียกว่าอาจารย์ทหารทั้งปวงเห็นดังนั้นก็ยำเกรงโลซกเป็นอันมากและซุนกวนก็ชวนโลซกขึ้นมาคนละตัวเดินเคียงกันเข้าไปในค่ายและซุนกวนก็ค่อยว่าแกโลซกว่าเราทำอ่อนน้อมให้เป็นสง่าไว้แก่ท่านครั้งนี้จะชอบใจท่านแล้วหรือยังซุนกวนว่าอย่างนี้โลซกก็ตอบว่าข้าพเจ้ายังไม่ชอบใจก่อนซุนกวนก็ถามว่าท่านใช้ทำอย่างไรเราโลซกก็ตอบว่าขอให้ท่านคิดอ่านตั้งตัวเป็นใหญ่ให้จงได้ก่อนนี่ฟังโลซกนี่มีคุณธรรมสูงส่งนะไม่ชอบใจหรอกที่มาทำเคารพนบนอบอย่างนี้ไม่ชอบใจถ้าจะชอบใจก็ขอให้ท่านคิดอ่านตั้งตัวเป็นใหญ่ให้จงได้แล้วตั้งอยู่ในสัตว์ทนุบำรุงอาณาประชาราษฎรทั้งปวงให้ได้ความสุขจึงจะชอบใจข้าพเจ้านานไปภายหน้าชื่อข้าพเจ้าก็จะปรากฏว่าเป็นทหารสัตย์ซื่อช่วยทนุบำรุงต่อท่านนี่โลซกตอบดังนี้ซุนกวนได้ฟังก็ตบมือหัวเราะชอบใจเลยทีเดียวแล้วก็พาโลซกไปยังค่ายแต่งโต๊ะเรียงทหารทั้งปวงแล้วก็ปรึกษากันถึงการที่จะยกเข้าตีเมืองหับป่าเนี่ยก็พอดีคนใช้เข้ามาบอกว่าเตียวเลี้ยวให้ทหารถือหนังสือมาหาท่านซุนกวนก็ให้ทหารเข้ามารับหนังสือนั้นมาอ่านดูเป็นใจความว่าซุนกวนได้ทหารเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็ให้ยกมารบกันเถิดก็คือท้ารบนั่นเองและยังเยาะเย้ยเหยียดหยันมาอีกด้วยซุนกวนโกรธทีเดียวก็จึงว่าเตียวเลี้ยวดูหมิ่นเราเห็นว่าโลซกกับเทียเผามาถึงจึงให้ทหารถือหนังสือมาท้าทายเยาะเย้ยพรุ่งนี้เราจะไม่เอาทหารใหม่เรานี้ไปเลยแต่กำลังพวกเรานั้นจะออกรบกับเตียวเลี้ยวให้สิ้นฝีมือสักครั้งหนึ่งนี่ด้วยโทสะซุนกวนประกาศไปชะเนี้ยผู้ถือหนังสือของเตียวเลี้ยวก็ลาซุนกวนกลับออกไปบอกความนี้แก่เตียวเลี้ยวละทีนี้ครั้นเวลา3 ยามเศษคืนนั้นซุนกวนก็จัดแจงฐานออกจากค่ายจะไปรบกับเตียวเลี้ยวยกไปถึงกลางทางก็ถึงเวลากินอาหารก็กินอาหารเช้าแล้วก็พอดีกองทัพเตียวเลี้ยวก็ยกมาพบกันเข้าต่างฝ่ายต่างก็หยุดทหารทั้ง2 ฝ่ายไว้ก่อนซุนกวนนั้นแต่งตัวห่มเกราะทองใส่หมวกทองขึ้นมาถือทวนซุนกวนในฐานะเจ้าเมืองใหญ่ใส่เกราะทองนี่ก็เทียบเท่ากษัตริย์ละให้ทรงเข็มอยู่ขวาให้แกหันอยู่ซ้ายสั่งให้ฐานตีม้าล่อของกรองสนั่นหวั่นไหวแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าฐานทั้งปวงเตียวเลี้ยวนั้นเห็นดังนั้นก็ขี่ม้าออกมาให้ลิเตียนอยู่ขวางักจิ้นอยู่ซ้ายและเตียวเลี้ยวก็รำทวนออกมาชวนซุนกวนรบซุนกวนก็ขับมาจะเข้ารบกับเตียวเลี้ยวทีเดียว
แต่ขณะนั้นไทสูจู้เห็นดังนั้นก็ควบม้าเข้ามารบกับเตียวเลี้ยวแทนซุ่นกวนด้วยทหารเอกย่อมไม่ปรารถนาที่จะนายทัพแห่งตนออกไปสู้รบกับศัตรูรบไทสูจู้ก็เช่นกันแหละก็ออกมารบกับเตียวเลี้ยวแทนซุ่นกวนเสียต่อสู้ได้18 เพลงยังไม่แพ้ไม่ชนะกันซุ่นกวนนั้นยืนมาดูไทสูจู้กับเตียวเลี้ยวรบกันในเพลงทวนนะก็พิศวงถึงสิ้นสติไปไม่ได้ระวังตัวเลยเพราะฝีมือเพลงทวนของบุคคลทั้งสองนี้ฉกาจฉกันแคล่วคล่องว่องไวกันยิ่งนักจะเป็นเพลงรุกเพลงถอยประการใดอย่างไรฟาดฟันกันนั้นซุ่นกวนนะก็เป็นผู้ที่มีกำลังฝีมือยอดทหารผู้หนึ่งเหมือนกันก็ย่อมรักในกำลังฝีมือของเราทหารได้เห็นการสู้รบกันอย่างฉกาจฉกันของสองฐานเสือเข้าเช่นนี้ก็ถึงกับพิศวงในเพลงทวนสิ้นสติไม่ได้ระวังตัวขณะนั้นลิเตียนก็ว่าแกงักจิ้นว่าที่ห่มเกราะทองขี่ม้าอยู่นั้นน่ะซุ่นกวนหรือถ้าเราจับตัวได้ก็จะแก้แค้นให้แก่มหาอุปราชของเราได้นี่ลิเตียนว่าอย่างนี้คือจะได้แก้แค้นให้โจโฉงักจิ้นได้ฟังดังนั้นก็ให้เกิดความคิดที่จะได้ความชอบขึ้นมาบ้างละก็ถือดาบควบมาตรงเข้าไปถึงซุ่นกวนเลยทีเดียวนี่ลิเตียนได้แต่คิดส่วนงักจิ้นน่ะทำเลยจะเอาความชอบควบมาตารุยเข้าไปถึงซุ่นกวนแล้วก็เงื้อดาบจะฟันสองฐานซ้ายขวาของซุ่นกวนมีอยู่นี่คือทรงเขียมกับแกหัวเห็นนั้นก็เอาทวนขึ้นรับทวน2 เล่มมันหักไปเลยเหลือแต่ด้ามทรงเขียมก็เอาด้ามทวนตีงักจิ้นก็ต้องควบม้าหนีทรงเขียมก็ควบม้าไล่ติดตามแย่งทวนมาจากมือทหารได้คนนึงแล้วก็ควบม้าไล่ตามงักจิ้นไปทีเดียวลิเตียนเห็นทรงเขียมไล่งักจิ้นมาใกล้จะทันเช่นนั้นน่ะก็เก่าทันยิงมาถูกอกทรงเขียมตกมาตายไปเลยเอาทรงเขียมทหารเอกของซุ่นกวนถูกเก่าทันเขาตกมาตายไปแล้วในขณะนั้นไทสูจู้สู้รบกับเตียวเลี้ยวอยู่นะเห็นอย่างนั้นเห็นมันวุ่นวายขึ้นตรงซุ่นกวนแล้วก็มีการไล่ขาบไล่ฟันกันทรงเห็นถูกยิงตกมาตายน่ะไทสูจู้กำลังสู้รบก็ตกใจพระจากเตียวเลี้ยวควบม้าหนีเตียวเลี้ยวได้ทีก็ขับทหารไล่รุกติดตามฟันกระหน่ำเข้าไปในกองทัพซุ่นกวนทหารซุ่นกวนก็แตกกระจัดกระจายเตียวเลี้ยวแลเห็นซุ่นกวนก็ควบม้าไล่ตามซุ่นกวนไปขณะเมื่อซุ่นกวนยกไปน่ะอันนี้ต้องกล่าวนิดนึงก่อนขณะที่ซุ่นกวนยกไปโดยบอกว่าจะไม่เอาทหารใหม่ไปด้วยเลยเนี่ยคือไม่เอาทหารของเทียเผาไปเนี่ยเทียเผาก็ไม่ได้ไปแต่เทียเผาอยู่ที่ค่ายเนี่ยก็ไม่ไว้ใจกลัวซุ่นกวนจะเป็นอันตรายเทียเผาได้ยกฐานมาซุ่มอยู่กลางทางเนี่ยพอดีเห็นเตียวเลี้ยวไล่ซุ่นกวนมาเนี่ยเทียเผาก็คุมฐานออกรบกั้นสกัดเตียวเลี้ยวไว้เตียวเลี้ยวเห็นฐานซุ่นกวนหนุนเข้ามาดังนั้นครั้นจะไล่ติดตามไปก็เกรงเหมือนกันไม่แน่ว่าจะมีกลอุบายประการใดเตียวเลี้ยวก็พาฐานกลับเมืองหับป่าซุ่นกวนก็ยกทหารกลับเข้าค่ายแล้วก็ร้องไห้รักทรงเขียมเป็นอันมากเป็นอันว่าด้วยโทสะของซุ่นกวนออกไปครั้งนี้เสียทีเสียทหารเอกไปด้วยซุ่นกวนเสียใจนักเตียวเหียนที่ปรึกษาใหญ่ก็จึงว่าแก่ซุ่นกวนว่าซึ่งเป็นเหตุทั้งนี้ก็เพราะท่านทะนงตัวดูหมิ่นแก่ข้าศึกเกินไป
มิได้ระวังรักษาตัวให้จงดีอันประเพณีการสงครามควรจะให้ทหารซึ่งมีฝีมือออกรบพุ่งให้สามารถก่อนอันแม่ทัพจะยกออกรบก่อนนั้นไม่ควรตัวท่านเป็นผู้ใหญ่แต่ไม่พิเคราะห์ดูว่าควรและมิควรอย่างไรออกสู้รบกับเตียวเลี้ยวอันเป็นแต่นายทหารจึงได้ความอัปยศเสียทหารเอกไปชนิดนี่เตียวเหียนอบรมสุนกวนเลยสุนกวนก็รับว่าที่ท่านว่านี้ชอบนะอันเสียการไปทั้งนี้เพราะเราคิดผิดเองนี่สุนกวนท่านเจ้าเมืองนะยังยอมรับการตำหนิติเตียนของที่ปรึกษาในขณะนั้นไทสูจู่ก็เข้ามาบอกแกสุนกวนว่าโกเต็งเบ่าของข้าพเจ้ามีพี่น้องชื่ออาวโจเป็นคนเลี้ยงม้าของเตียวเลี้ยวอาวโจหาความผิดมิได้แต่เตียวเลี้ยวเอาตัวไปทำโทษอาวโจเนี่ยมีความแค้นให้คนมาบอกแกข้าพเจ้าว่าเวลาค่ำวันนี้จะคิดอ่านฆ่าเตียวเลี้ยวเสียแล้วจะจุดเพลิงขึ้นเป็นสำคัญข้าพเจ้าจะขอทหารยกไปร่วมทำการกับอาวโจเห็นจะแก้แค้นซึ่งได้เสียทรงเขียมได้นี่ไทสูจู่เข้ามาพูดชนิดซึ่งกวนก็ถามว่าแล้วบัดนี้โกเต็งอยู่ไหนหรอไทสูจู่ก็บอกว่าโกเต็งน่ะปลอมเป็นทหารเตียวเลี้ยวเข้าไปอยู่ในเมืองหัดป่าแล้วสุนกวนได้ฟังแล้วก็มีความยินดีก็จัดแจงทหาร1,000ให้แก่ไทสูจู่จูกัดกินพี่ชายจูกัดเหลียงจูกัดกินนี่พี่ชายของเบ้งจูกัดกินนี่ก็ว่ากับไทสูจู่ว่าเตียวเลี้ยวน่ะมีสติปัญญาทั้งฝีมือก็เข้มแข็งเห็นจะไม่ประมาทท่านจงคิดอ่านตรึกตรองให้ดีอย่าเพิ่งดูหมิ่นเตียวเลี้ยวก่อนจูกัดกินกล่าวขึ้นอย่างนี้ไทสูจู่นั้นก็ไม่ได้ตอบประการใดก็ราสุนกวนยกฐานออกจากค่ายไปนี่ข้างฝ่ายโกเต็งซึ่งเป็นบักบัก